สวัสดีครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจต่อการแพทย์และสุขภาพนะครับทุกๆเดือนนะครับทางเรานะครับทาง CMIC เนี่ยก็จะตั้งคำถามผ่าน Facebook นะครับคำถามเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อที่จะสร้างความรู้และให้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับโรคต่างๆโรคที่เราเจอกันประจำวันนะครับโรคที่เราเห็นบ่อยๆนะครับอย่างเช่นเดือนที่แล้วเนี่ยเราได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับเบาหวานชนิดที่2นะครับ diabetes type 2นะครับเพื่อจะได้ให้ข้อมูลและให้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเบาหวานประเภทที่2ครับเพราะเบาหวานประเภทที่2เนี่ยใครๆก็เป็นได้นะครับถ้าเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเราปล่อยตัวเราไม่ทานอาหารที่มีคุณค่าเราไม่ออกกำลังกายเราให้ตัวเองแบบมีน้ำหนักขึ้นสูงๆนะครับก็สามารถเป็นเบาหวานประเภทที่2ได้นะครับแต่ที่สำคัญครับอ่าคือโรคเหล่านี้นะครับเราป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันโรคก่อนที่ก่อนที่สุขภาพเราจะมีปัญหาเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราหวังว่านะครับคำถามที่เราโพสต์ทุกๆเดือนทาง Facebook นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่เราเห็นประจำวันนะครับที่โรคที่เราเห็นบ่อยๆกับทุกท่านนะครับและทุกท่านจะได้เอาข้อมูลที่เราให้นะครับไปคุยเกี่ยวกับ primary care doctor ของท่านหรือว่าหมอประจำบ้านของท่านนะครับเกี่ยวกับวิธีการรักษาเกี่ยวกับวิธีการป้องกันโรคก่อนที่มันจะเกิดเดือนนี้นะครับทางเราได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับคุณแดนนะครับซึ่งคุณแดนเนี่ยก็เป็นนักเรียนวิศวกรนะครับอยู่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับข้อมูลที่สำคัญในอ่าคำถามเนี่ยนะครับคือ1นะครับเรารู้ว่าคุณแดนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเขาทางมูดของเขานะครับแล้วก็เขามีปัญหาในการนอนนะครับคือเขาจะนอนรู้สึกนอนไม่อิ่มและจะตื่นเช้าทุกๆวันนะครับแล้วแม้แต่ตื่นเช้าตอนตี 5เนี่ยเขานอนต่อไม่ได้นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกี่ยวกับน้ำหนักของเขานะครับน้ำหนักเขาลดแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีappetite หรือว่ามีการเบื่ออาหารหรือไม่อยากจะทานข้าวไม่รู้สึกหิวนะครับอ่า energy ของเขาหรือว่าเขาจะรู้สึกเหนื่อยตลอดนะครับรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยตลอดแล้วก็การสมาธิของเขาหรือการสมาธิในห้องเรียนหรือว่าสมาธิประจำวันเนี่ยเขาก็จะไม่มีสมาธินะครับสิ่งที่เขาเคยชอบทำเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีเวลาเนี่ยชอบอยู่ครอบครัวแล้วก็เขามีความสุขกับการที่ไปวัดนะครับและทำบุญนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอะไรที่ทำให้เขามีความสุขเนี่ยเขาก็จะไม่มีความสุขแล้วนะครับอย่างเช่นตอนไปวัดเขาไม่มีความสุขแต่ตอนอยู่ครอบครัวเนี่ยเขาก็ไม่มีความสุขเหมือนเขาเคยมีมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกเพื่อนบอกครอบครัวเนี่ยเขารู้สึกท้อแท้นะครับรู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกคล้ายๆอยากจะ give up หรืออยากจะยอมแพ้หรือท้อแท้ในชีวิตเนี่ยนะครับและการที่คุณแดนมีทั้งหมดมาเนี่ยนะครับเขามีมาประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะครับอาการมีประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะครับถ้าดูอาการอย่างเดียวแล้วดูพฤติกรรมคุณแดนเนี่ยเราจะคิดว่าเนี่ยเขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะครับจะเป็นโรค major depressive disorder หรือเปล่านะครับเพราะว่าอ่า symptoms หรืออาการของเขาเนี่ยเหมือนอาการ depression มากนะครับแล้ววิธีการวินิจฉัยโรคนะครับวิธีการวินิจฉัยโรคหรือพฤติกรรมคนที่เป็นโรค major depressive disorder หรือโรคคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับคือเราจะดูว่าเนี่ยเขาจะมีปัญหาในในเกี่ยวกับการนอนเกี่ยวกับการทานอาหารและน้ำหนักนะครับส่วนมากนะครับคนไข้นี่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนเขาจะนอนน้อยหรือว่านอนไม่พอหรือตื่นเช้าตลอดนะครับแล้วถ้าการทานข้าวเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะทานน้อยหรือว่าไม่มี appetite หรือเบื่ออาหารนะครับอันนี้ธรรมดานะครับจะเห็นอย่างนี้นะครับแต่มีการซึมเศร้าอีกอย่างหนึงนะครับที่เขาเรียกว่า atypical depression atypical คือไม่ธรรมดานะครับการซึมเศร้าไม่ธรรมดาเนี่ยคนไข้จะทานอาหารเยอะแล้วคนไข้จะนอนเยอะมากครับจะนอนแบบทั้งวันแล้วก็จะทานอาหารเยอะมากแล้วน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือ atypical depression คือการซึมเศร้าไม่ธรรมดานะครับแต่ธรรมดาที่เราเห็นเยอะๆเนี่ยคนไข้เนี่ยน้ำหนักจะลดจะไม่ค่อยทานข้าวจะไม่ค่อยหิวข้าวนะครับ
แล้วก็คนไข้จะมีปัญหาเรื่องการนอนนะครับจะนอนน้อยและตื่นเช้ามากนะครับคืออันนี้คือ2 อย่างที่เราเห็นนะครับในในการซึมเศร้านะครับแล้วก็คนไข้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงใน mood หรือในอารมณ์นะครับอารมณ์ก็จะจากคนที่ธรรมดาที่ชอบคุยกับคนธรรมดานะครับอาจจะเป็นคนเงียบอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะออกจากบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็energy level เนี่ยคนไข้จะรู้สึกเหนื่อยนะครับคนไข้จะรู้สึกเหนื่อยตลอดเหนื่อยทั้งวันนะครับอ่อนเพลียแล้วก็จะ concentrate หรือจะไม่มีสมาธินะครับนอกจากนี้นะครับคนไข้เนี่ยอะไรที่ตัวเองรักอะไรที่ตัวเองชอบนะครับเช่นเล่นกอล์ฟตีกอล์ฟหรือว่าไปวิ่งหรือว่าไปดูหนังเนี่ยเขาจะไม่มีอารมณ์ที่จะทำนะครับเขาจะไม่มีความสุขในการทำกิจกรรมอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับคนไข้บางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าคล้ายๆกับมี suicide ideation หรือว่าการอยากจะทำร้ายตัวเองหรือว่ารู้สึกตัวเองworthless รู้สึกตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่านะครับและการทั้งหมดเนี่ยนะครับคนไข้ต้องมีมาอย่างน้อย2 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับถ้าคนไข้มีอาการ2 อาทิตย์เป็นต้นไปนะครับอย่างน้อยอาการที่พูดมาต่างๆนะครับถ้ามีมากกว่า2 อาทิตย์นะครับเราก็สามารถจะ diagnose คนไข้ว่าคนไข้คนเนี้ยเป็นโรค major depressive disorder นะครับหรือว่าโรคซึมเศร้าครับตอนนี้นะครับเราดูการคุณแดนนะครับแล้วก็เราค่อนข้างแบบแน่ใจแล้วนะครับว่าเขาคงเป็นโรคดูทางเป็นโรคเหมือนซึมเศร้านะครับ major depressive disorder เนี่ยแต่เราอ่าแต่เราไม่ชัวร์100%นะครับเรามั่นใจ100%ไม่ได้นะครับเพราะมีโรคหลายโรคเนี่ย ก็ที่จะทำให้เรามีอาการเหมือนที่คุณแดนเป็นอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นมีโรคหลายโรคในที่อ่ามีผลต่อน้ำหนักของเรา มีผลต่ออ่าอ่า energy ของเรา มีผลต่อเกี่ยวกับว่าเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกมีแรงไหมอะไรเงี้ยนะครับมีผลต่อเกี่ยวกับการนอนหลับหรือว่าการการที่เรามีสมาธิหรือเปล่าก็มีหลายโรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแดนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมาหาหมอนะครับแล้วหมอต้องทำฟิสิกอลคือตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจเลือดนะครับตอนตรวจเลือดเนี่ยจะตรวจอะไรมั่งนะครับอย่างหนึ่งที่ตรวจนะครับสิ่งแรกที่ตรวจคือไทรอยด์นะครับเราจะตรวจฮอร์โมนที่เรียกว่า thyroid stimulating hormone นะครับคือ thyroid stimulating hormone ของเราเนี่ยจะบอกว่าต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยปล่อยผลิตฮอร์โมนเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับทำไมเราต้องตรวจไทรอยด์นะครับในคนไข้อย่างคุณแดนนะครับเพราะว่าฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยคือเป็นระบบเผาผลาญในร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้ำหนักเราเยอะเกินไปหรือน้ำหนักเราน้อยเกินไปแบบเราอ้วนหรือตัวเราอ้วนหรือตัวเราผอมเนี่ยก็เกี่ยวกับฮอร์โมนไทรอยด์นะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกเหนื่อยทั้งวันก็เกี่ยวกับฮอร์โมนไทรอยด์น้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูเนี่ยว่าคุณแดนเนี่ยฮอร์โมนไทรอยด์หรือไทรอยด์สติมูเลตฮอร์โมนเนี่ยอยู่ในเลเวลที่ธรรมดาหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปเนี่ยอาจจะบอกว่าเธอเนี่ยคือ reason ว่าเขาน้ำหนักลดคืออ่าคือที่เขาไม่มีสมาธิเนี่ยเป็นเพราะไทรอยด์หรือเปล่าหรือว่าที่เขารู้สึกเหนื่อยทั้งวันเนี่ยเป็นเพราะมีไทรอยด์น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้คือสาเหตุที่ต้องตรวจthyroid stimulating hormone ในคนไข้อย่างคุณแดนนะครับต่อไปนะครับต้องตรวจเลือดอ่าของคุณแดนเหมือนกันตรวจคล้ายๆกับตรวจดูเม็ดเลือดแดงนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยเพราะเม็ดเลือดแดงเนี่ยคือฮีโมโกลบินนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะเอาออกซิเจนนะครับจะเอาออกซิเจนเนี่ยจากปอดแล้วตอนเราหายใจเนี่ยปอดเราเข้ามานะครับเข้ามาที่ปอดนะครับแล้วก็เม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะไปหยิบออกซิเจนนะครับมาเนี่ยแล้วเอาไปอวัยวะที่สำคัญในร่างกายของเราเช่นสมองกล้ามเนื้อตับไตทั้งร่างกายของเรานะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะเอาออกซิเจนมาปล่อยไว้ที่ร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีปัญหาในสตรัคเจอร์ของเม็ดเลือดแดงนะครับเช่นแอนีเมียเป็นโรคแอนีเมียอะไรสักอย่างนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็ไม่สามารถเอาออกซิเจนมาปล่อยไว้ที่สมองที่ร่างกายที่
อวัยวะสำคัญในร่างกายเราพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมองหรือร่างกายก็เราก็จะขาดออกซิเจนนะครับทำให้เรามีอาการแบบเหนื่อยอ่อนเพลียอ่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเราต้องถามคุณแดนว่าตอนนี้เนี่ยเขาทานยาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับอ่าดื่มเหล้าใช้ยาเสพติดหรือเปล่านะครับเพราะว่าอ่าแอลกอฮอล์ยาเสพติดนะครับก็อาจจะทำให้คุณแดนเนี่ยมีอาการซึมเศร้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยlab test พวกนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าไทรอยด์ฮอร์โมนตรวจเลือดเช่นฮีโมโกลบินเม็ดเลือดแดงนะครับแอลกอฮอล์ยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสามารถจะทำให้คนไข้มีอาการนะครับคล้ายๆกับเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับตอนนี้นะครับlab test ทุกอย่างคุณแดนกลับมานะครับแล้วก็เราเห็นว่าเขาไม่เป็นโรคไทรอยด์ไม่เป็นโรคเลือดอ่าคุณแดนบอกเขาไม่สูบบุหรี่ดื่มเหล้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็สามารถจะตัดนะครับจะจะคัดเลือกลดจะคัดเลือกโรคพวกนี้ออกนะครับจะคัดโรคพวกนี้ที่มาจากร่างกายออกจะคัดเลือกแอนีเมียไทรอยด์และทุกอย่างเนี่ยออกตอนนี้คุณหมอก็มาคอนเซนเทรตมาดูเกี่ยวกับสุขภาพจิตของคุณแดนนะครับอย่างเช่นหาสาเหตุว่าทำไมอ่าเขามีอาการซึมเศร้าหรือเป็นโรคซึมเศร้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็อาจจะถามว่าเนี่ยเป็นเพราะคุณแดนนะครับไปโรงเรียนที่ค่อนข้างมีชื่อแล้วก็เรียนอ่าเรียนวิศวกรเนี่ยอาจจะถามกันว่าเรียนเป็นยังไงบ้างมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนหรือเปล่ามีปัญหาเกี่ยวที่บ้านหรือเปล่านะครับมีปัญหาส่วนตัวหรือเปล่าแบบมีแฟนแล้วก็มีปัญหากับแฟนหรือเปล่าอะไรนะครับพวกนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากนะครับเพื่อจะดูว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณแดนที่คุณแดนมีอาการซึมเศร้าขึ้นมานะครับทำอะไรที่ทำให้คุณแดนคิดมากอะไรที่ทำให้เขาท้อแท้นะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้สำหรับนักเรียนแพทย์นะครับคือคำถามที่สำคัญที่สุดที่จะถามคนที่มีการซึมเศร้าอยู่นะครับอย่างเช่นถ้านักเรียนเนี่ยถ้าเจอคนไข้ที่ซึมเศร้าเนี่ยถ้ามีแค่ one question นะครับถ้ามีคำถามเดียวเนี่ยที่จะถามคนไข้ที่มีอาการซึมเศร้าอยู่เนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดครับคือคำถามคือ do you feel like hurting yourself หรือว่าคุณมีความรู้สึกที่จะทำลายตัวเองหรือเปล่าทำร้ายตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนมากคนที่มีการซึมเศร้าเนี่ยก็จะมีคล้ายแบบ suicide ideation หรือว่าอาจจะอยากฆ่าตัวตายหรืออาจจะอยากทำร้ายตัวเองนะครับเพราะว่าอ่าเราเป็นแพทย์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย safety ของคนไข้ของเราเนี่ยคือ number one priority ใช่ไหมครับคือเราต้องอ่าเราต้องmake sure คนไข้ของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามของคนไข้ที่มีการซึมเศร้าเนี่ย do you feel like hurting yourself หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำร้ายตัวเองหรือเปล่าสำคัญมากตอนนี้นะครับเราคิดว่าเราวินิจฉัยโรคคุณแดนได้แล้วนะครับว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านะครับเพราะว่าเขามีอาการทุกอย่างที่ฟิตไครทีเรียว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านะครับอย่างเช่นเขามีอาการอย่างนี้มา2 อาทิตย์แล้วมีปัญหาในเรื่องการทานอาหารน้ำหนักลดมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับแล้วเขาตื่นเช้าตลอดนะครับแล้วก็อ่า activity ที่เขาเคยมีความสุขเช่นไปวัดหรือว่าอ่าหรือว่าอ่าอยู่กับครอบครัวในตอนนี้เขาไม่มี enjoyment เขาไม่มีความสุขตอนทำ activity อย่างเงี้ยแล้วครับแล้วก็เขาอ่าไม่มีไม่มีสมาธิไม่มีอ่าไม่มีพลังงานตอนกลางวันนะครับไม่มี energy แล้วก็เขารู้สึกท้อแท้นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเขารู้สึกอย่างนี้มา2 อาทิตย์แล้วนะครับ2 อาทิตย์นี่อ่คือ timeline นะครับคือเวลาที่สำคัญมากนะครับต้อง2 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับถึงเราจะสามารถวินิจฉัยได้ว่าคนเนี้ยเป็นโรค major depressive disorder นะครับและที่สำคัญนะครับคุณแดนเขารู้สึกอย่างนี้หมดเนี่ยแล้วเราทำ lab test แล้วนะครับเราตรวจเลือดเขาเราตรวจร่างกายเขาฮอร์โมนไทรอยด์ธรรมดาเลือดเม็ดเลือดแดงธรรมดาไม่เป็นแอนีเมียไม่เป็นไรนะครับเขาไม่ดื่มเหล้าเขาไม่ทำยาเสพติดเพราะฉะนั้นนะครับโรคทุกอย่างเนี่ยเราคัดเลือกออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
เราแน่ใจเนี่ยว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือ major depressive disorder นะครับตอนนี้ถึงการรักษานะครับเราจะรักษาคุณแดนยังไงนะครับส่วนมากนะครับวิธีที่รักษาที่ดีที่สุดนะครับคืออะไรที่เราเรียกว่าpsychotherapy นะครับหรือว่า cognitive therapy นะครับคือคุณแดนเนี่ยจะเจอกับหมอจิตแพทย์นะครับหรือจิตแพทย์เนี่ยก็จะพยายามที่จะหาสาเหตุที่คุณแดนเนี่ยรู้สึกว่าเขาซึมเศร้านะครับคือจะให้คุณแดนคุยจะให้คุณแดนเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเขามั่งแล้วก็ตอนหาจุดสาเหตุว่าเขาซึมเศร้าทำไมเนี่ยมันสำคัญมากนะครับที่คุณแดนเนี่ยต้องเปิดใจแล้วก็ปะทะกับสาเหตุที่ทำไมเขารู้สึกซึมเศร้าและยอมรับสาเหตุว่าทำไมซึมเศร้านะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะหลังจากรู้สาเหตุปะทะกับสาเหตุยอมรับสาเหตุว่าทำไมตัวเองซึมเศร้าเนี่ยก็จะหาวิธีคล้ายๆแบบจะหาวิธีcoping นะครับหรือ coping strategy กับวิธีการซึมเศร้าเนี่ยคล้ายๆกับรับมือนะครับหาวิธีรับมือกับการซึมเศร้าของตัวเองนะครับคือจะทำยังไงต่อไปตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมเราซึมเศร้าเรายอมรับแล้วว่าทำไมเราซึมเศร้าตอนนี้ต้องหาวิธีต่อไปหาวิธี move forward ไปข้างหน้าต่อไปนะครับแล้วตอนเราเจอจิตแพทย์ซึ่งทำ psychotherapy หรือว่า cognitive therapy เพื่อจะเข้าใจความรู้สึกของเราเองนะครับคุณหมอเขาอาจจะให้ยาที่อยู่ในคลาส SSRI นะครับคือ SSRI เนี่ยคือยาที่เป็นยา antidepressant นะครับถึงค่อยจะทานแล้วอาจจะรู้สึกดีขึ้นตอนคุยกับแพทย์คุยกับเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองหรือเกี่ยวกับทำไมตัวเองรู้สึกมีการซึมเศร้าหรือหาสาเหตุที่ตัวเองมีการซึมเศร้านะครับอาจจะทานยาที่อยู่ในคลาส SSRI แต่ยานะครับมันทานแล้วไม่หายนะครับคือทานเนี่ยช่วยsymptoms ให้มันดีขึ้นหรือช่วยอาการให้เราดีขึ้นนะครับแต่มันไม่ได้หายขาดนะครับเพราะฉะนั้นในยาเนี่ยมันไม่ได้ใช่มันไม่ใช่คำตอบของคนไข้ long term นะครับคือยานี่ก็ช่วยอาการเฉยๆนะครับที่ถ้าช่วยให้คนไข้หายขาดเนี่ยคือต้องทานยาแล้วก็คุยกับจิตแพทย์เพื่อหาสาเหตุว่าทำไมเรารู้สึกซึมเศร้ายอมรับว่าทำไมเราซึมเศร้าและหาวิธีรับมือนะครับหรือ coping strategy กับความซึมเศร้าของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย psychotherapy กับ cognitive therapy นะครับสำคัญมากนะครับแล้วยาช่วยได้นะครับยา SSRI ช่วยได้แต่ว่ามันไม่ใช่มัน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 ไม่ใช่ทานยาแล้วจะหายนะครับมันต้องทำอย่างอื่นด้วยต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเดือนนี้นะครับของ trivia เดือนนี้เนี่ยคำตอบคือ C นะครับคือต้องพบแพทย์นะครับสุดท้ายนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีนะครับในชีวิตเรานะครับเรามีร่างกายแค่ร่างกายเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านดูแลทนุถนอมสุขภาพให้ดีนะครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์นะครับสวัสดีครับ